มาแล้วนะฮะ make it easy นะครับก็ easy มากๆปีนี้จะ easy กว่าเดิมนะครับทุกอย่างจะเป็นการแบบเขาเรียกผสมผสานแล้วก็ adapt เมื่อกี้นี่เห็นภาพไปแล้วนะมันแวบๆนะมันเป็นภาพแวบๆพาลูกไปซื้อของนะครับแล้วเดินผ่านร้านญี่ปุ่นร้านญี่ปุ่น ถ้าคิดจะไปกินแล้วก็คิดผิดถนัดเลยเพราะว่าน่าจะแพงมากๆนะครับยุคนี้อะไรก็แพงไปหมดโดยเฉพาะของที่อยู่ในร้านในห้างนี่รับรองเขาบวกค่าไฟค่าแอร์ค่าเช่าเยอะแยะไปหมดมาบวกกันเราอะนะฮะทีนี้เราอยากกินอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าเราทำยังไงที่จะได้กินอาหารญี่ปุ่นซึ่งมันก็ยากมากๆแล้วตอนนี้ทุกอย่างก็แพงไปหมดนะฮะแพงไปหมดเลยนะครับมีหลายอย่างที่แพงไปแล้วแต่มีข่าวดีอยู่บ้างพอเล็กน้อยนะฮะก็คือ ค่าแรงไม่ขึ้นจ้ะ ไม่แพงค่าแรงไม่แพงจ้ะแล้วก็ควรจะดีใจสุดๆเลยคือมาม่ายังคงราคาอยู่นะฮะ wow. วันนี้เมนูเส้นแล้วกันเรามีเส้นอยู่นะครับเป็นเส้นบะหมี่นะครับของญี่ปุ่นเอกลักษณ์ญี่ปุ่นเราจะมาอัดแอปแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยไอตัวน้ำซุปที่กินกับโซบะเย็นนะฮะมันจะต้องใช้เป็นน้ำต้มปลานะครับแล้วกรองเอากระดูกปลาออกแล้วใช้เป็นน้ำต้มปลาซึ่งมันก็น่าจะมีกลิ่นแบบออกคาวๆนิดนึงดังนั้นวันนี้ ในเมื่อเราหาปลาแห้งไม่ได้ปลาแห้งก็คงจะแพงอีกเหมือนกันเราก็จะมาแดบใช้ปลาร้าของน้องพรนี่แหละฮะลองดูลุยกันไหมแล้วเดี๋ยวจะลองกินด้วยโอเคลุยเริ่มต้นเราก็จะแบบผสมวาซาบิไว้เลยวาซาบิอันนี้ก็เตรียมต้นหอมใส่ปึ๊บเรารอเส้นนุ่มแล้วเราก็เอานี่ใส่ปึ๊บโฟะนี่เอานี่ใส่โฟะนี่โอ้โหเละเทะเสร็จแล้วเห็นไหมครับผม ของชอบหนูใช่ไหมครับใส่วาซาบิไหมใส่นะใส่นิดนึงลองดูก่อนทีนี้เอาตะเกียบมาคนเลยครับครับเอาแล้วนะสวยแล้วนะอย่ายุ่งกับเส้นเขาเส้นเพอรุนเร็วอุ้ยเฮ้ย
อร่อยไหม ตอกใหญ่ตักใหญ่เลยครับผม โอ้โหขึ้นจมูกเดี๋ยวก่อน ใช้น้ำปลาร้า1 ช้อนโต๊ะเนี่ย ต้องใช้น้ำประมาณ2 กระบวยนะครับ ถึงจะแมทช์หรือว่าถ้าคนชอบแบบลดคาวน้อยลงหน่อยอย่างเงี้ย ก็ใช้ปลาร้าของน้องพรประมาณสัก2 ช้อนชา กับน้ำ2 กระบวยเลยนะก็เจือจางไปใครที่ชอบรสชาติแบบไหนก็เจือจางไป แต่บอกเลยว่าอะแดปแบบนี้นี่ได้บรรยากาศแบบอาหารญี่ปุ่นเลยใช่ไหม เพราะว่านี่ของโปรดทาเนียจะกินบ่อย น้ำซุปที่เขาให้มาเราขาดอะไรรู้ไหมเราไม่มีเขาเรียกอะไรคิโคแมนโชยุที่มันใส่เหล้าปักเกอะครับเราขาดแค่นั้นเอง แต่เราก็ได้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นนะยอดเลยวาซาบิผงนะครับ ซื้อไว้เก็บไว้นะครับแล้วเราก็ละลายน้ำทานได้เลยอ๋อวันนี้ขอบคุณมากเลยนะง่ายๆแบบ easy make easy ลองทำดูนะ บอกเลยว่าคุณจะ ไม่ต้องเอาส้นตีนมาเหยียบหน้าเรา เพราะมันเป็นได้จริงมันทำได้จริงอะแดปอย่างนี้แหละครับปลาย่างแพงมากถ้าเราไปซื้อปลาย่างมาก็จะได้แบบออริจินอลเลยนะแต่ว่าอันนี้ก็แค่เราขาดโชยุแล้วก็ขาดปลาย่างแต่เราใช้น้ำปลาร้าของน้องพรนะอะแดปทำได้รสชาติใกล้เคียงกันมากและอร่อยด้วยถูกเทสคนไทยพบกันในเทปหน้าขอบคุณมากครับ ขึ้นจมูกแล้ว